วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมายเลยประจันนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟซินเตี้ยนนะครับผมเพื่อจะไปอาบน้ำแร่แล้วก็ไปอะไรไปนั่งรถรางไปดูน้ำตกอู่ไหลนะครับผมไปครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอรถเมล์อยู่นะครับผมรถเมล์ก็ใกล้จะมาแล้วผมไปครับรถเมล์มาแล้วครับคนต่อคิวเต็มเลยรอแยกไปหรือเปล่าป้ายรถเมล์ครับ849นะครับผมไปขึ้นไว้นอกรถเมล์ไปครับขึ้นรถเมล์ประมาณ40 นาทีครับผมไปน้ำตกอู่ไหลก็คันนี้เหรอ849ก็ได้ยืนเหมือนเดิมครับผมในคนเต็มรถแล้วครับรถเมย์ยืนเนี่ยครับไปเที่ยวที่ไหนก็ต้องยืนครับผมในไปครับผมไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันขามาไม่ได้ติ๊กบัตรนะครับนี่ขาลงนะครับผมเดินทางประมาณ40 นาทีนะครับนี่ไปครับมีบาทจะเนาะ7 บาทครับผม7 บาทถูกมากนี่ครับผมบรรยากาศหมู่บ้านอู่ไหลครับผมในเดี๋ยวผมตอนนี้ก็ถึงอู่ไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมลงรถเมย์เมื่อกี้นะครับผมนี่ดูสีน้ำนะครับผมโอ้โหสีเขียวมรกตมากครับผมนี่ครับผมมีสะพานแขวนอีกแล้วครับผมไปครับขึ้นสะพานแขวนกันนู่นครับฝั่งนู้นก็มีเขาเรียกอะไรนะหญิงศาลเจ้าวัดศาลเจ้าอะไรครับผมนี่ไปครับผมเดี๋ยวพาไปถ่ายวิวแฟนอยากขึ้นไปถ่ายวิวบนสะพานแขวนครับผมนู่นครับผมเขาขี่บ้าขี่บอบินกันแล้วครับผมนี่ ไปครับผมไปเที่ยวกันครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบนสะพานแขวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดูครับนี่บรรยากาศนี่ผมบรรยากาศโอ้โหนี่ผมฝั่งขวาครับผมนี่โคตรสวยงามเลยครับผมธรรมชาตินี่ครับผมไปเรื่อยๆครับนี่ดูฝั่งซ้ายครับนี่ครับผมนู่นนะครับผมบ้านอยู่บนยอดเขานู่นเลยครับผมโอ้โหสวยงามครับผมนี่แหละครับใครไม่มาไม่รู้ครับผมมาทำงานไต้หวันทั้งทีต้องท่องเที่ยวไปในตัวครับผมถึงจะมีความสุขเล็กๆน้อยๆของแรงงานต่างชาตินะครับผมที่มาทำงานไต้หวันใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมนี่ไปครับนู่นครับผมไปครับมันจะมีจุดบริการให้อาบน้ำแร่ด้วยนะครับผมดูสีน้ำครับผมโอ้โหนี่ครับผมต้องเดินไปในหมู่บ้านนู่นอีกนะครับผมเดินไปในหมู่บ้านนะครับเพื่อไปนั่งรถรางอาบน้ำแร่กันนะครับผมนี่ครับอะไรครับจะบรรยายอะไรครับผมสีฝั่งนู้นสวยอ่ะสีฝั่งนี้ก็สวยเหรอโอ้โหดูครับผมสีน้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยครับผมเห็นไหมครับผมนี่ครับสถานีแรกครับผมจุดแช่น้ำครับผมจุดเอาเท้าแช่น้ำนะครับนี่ผมตอนนี้ก็อยู่โถงกลางนะครับผมนี่
นี่ครับผมครับใครจะมาแช่น้ำก็แช่ฟรีนะครับผมนี่บริการแช่น้ำฟรีนะครับนี่ต้องถอดรองเท้านะครับผมถ้าจุดผ่อนคลายของร่างกายคนเราก็คือลงคือตีนแล้วนะครับผมนี่สัมผัสเร็วที่สุดของนี่ครับผมนี่การแช่น้ำนะครับเวลาเปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับในใครที่จะมาแช่ก็มาแช่กันได้นะผมบริการฟรีนะครับตรงนี้ไปครับผมเดินไปต่อครับผมไปหารถรางต่อตอนนี้แฟนไปหาของกินไปที่เรียบร้อยแล้วผมหิวน้ำครับผม Family Mart นี่ครับผม Family Mart มีกล้วยไข่กล้วยต่างๆในนี่ลูกอะไรอ่ะลูกอะไรเจ๋งมีส้มด้วยครับมีมะม่วงมีฝรั่งเลยครับไอ้ฟักแฟงแตงไทยบ้านเขาครับนี่ขนมของกินร้านของฝากเยอะแยะมากมายครับผมในมีเยอะมากมายครับไม้เชื่อมไม้รองเลยนะมาถึงจุดนี้แล้วครับผมทางออกของถนนคนเดินครับผมเพื่อจะนั่งรถรางไปครับในทางขึ้นไปรถรางเพื่อไปดูน้ำตกอู่ไหลนะครับผมทางขึ้นไปถ้าจะเดินไปก็เดินไปทางนู้นครับผมประมาณ1.5 กิโลไหนๆก็มาแล้วครับผมนั่งรถรางให้ดูเลยครับผมไปครับอย่าลืมเข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้ถึงรถรางแล้วครับผมนี่ครับรถรางเข้าตอนนี้ซื้อตั๋วมาที่เรียบร้อยแล้วครับไปรอต่อแถวนะครับผมนู่นนะครับนะครับเด็กน้อยมาเต็มนะครับเด็กน้อยมาเต็มเลยผมเวลาไปกันนู่นแล้วขึ้นข้างหน้าไปเคลียร์ไว้ละครับผมรถรางครับว้าวนี่ขึ้นแถวหน้าสุดครับผมไปครับไปแล้วครับรถรางทุกคนกลัว
ขึ้นรถล้างเสร็จเรียบร้อย เนี่ยผมตอนนี้ก็ลงจากรถรางแล้วก็มาถึงน้ำตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนูนน้ำตกเราสวยไหมครับผมเขาเรียกว่าน้ำตกปูไหลครับผมนี่ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับเป็นไงครับสวยไหม สวยแต่ว่า ไปนี่ ไปครับเดินไปต่อครับผมเพื่อไปดูน้ำตกอุไหลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับผมไปนู่นครับผมสามารถนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนนู้นได้ด้วยนะครับผมนู่นครับผมข้างบนนู่นเลยครับผมขึ้นรถกระเช้าขึ้นไปครับผมมีรถกระเช้าขึ้นไปครับผมอันนี้ก็บริการขายตั๋วขากลับนะครับผมนะครับบรรยากาศรถรางนะครับผมเกิดขึ้นปีพศ1928นะครับผมนี่ครับผมอันนี้น่าจะเป็นคนสำคัญของคนอันนี้เจียงไคเช็คด้วยใช่ไหมนี่ครับเจียงไคเช็คก็มาเยือนน้ำตกอุไหลคศ1954นะครับผมในสมัยก่อนใช้แรงงานคนนะครับผมเป็นคนเข็นรถรางนะครับในสมัยก่อนก็นี่ครับขนฟืนขนถ่านขนไม้ครับผมก็จะมีหมู่บ้านร้านขายของเยอะแยะมากครับผมเกี่ยวกับของฝากของกินนะครับผมในร้านเสื้อผ้าไอติมไอศครีมมีหมดครับผม大家要吃芋头啊，你们？难得哦。สาวเสื้อลายน่ารักจังไปครับไปเนี่ยผมร้านเสื้อผ้าของฝากนี่สวยดีจังเลยครับผมนี่ครับผมบรรยากาศน้ำตกอุ่นไหลคนไหนสวยเอ่ยข้างบนนั้นก็มีที่ดูที่ไหนนี่มีลุงกับป้ากินกาแฟถ้วยเดียวกันนะครับกินชาถ้วยเดียวกันนะครับที่ไทยก็มีอะไรอ่ะตายายกระซิบรักบนลือโลกภาพตายายบนทึกรักบนลือโลกครับผมที่น่านไม่ไปครับผมน้ำตกจุดชมน้ำตกเราอยู่ตรงไหนแล้วก็มาถึงจุดที่เขาถ่ายรูปชอบถ่ายรูปกันผมนักท่องเที่ยวที่มานี่ครับผมจุดที่ถ่ายรูปนะครับในจุดนี้นะครับจะเห็นน้ำตกชัดเจนที่สุดเลยครับผมนี่ตอนนี้ก็มาถึงน้ำตกอู่ไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่บรรยากาศอยู่ข้างหลังนี่ครับน้ำตกโอ้โหนี่ครับตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะมากครับผมนี่ทั้งเดินกันมาแล้วก็นั่งรถรางกันมานะครับผมสวยงามครับผมเป็นไงครับหายเหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยร้อนคนไม่ได้นอนเนาะเป็นไงบ้างสวยไหมสวยใครสวยนู่นน้ำตกสวยนี่ครับความสวยงามของธรรมชาติครับผมนะครับธรรมชาติบำบัดที่เขาบอกกันนะครับผมธรรมชาติบำบัดนะครับใครจะมาก็มาเที่ยวได้นะครับผมในไม่ไกลจากไทเปมากนักเท่าไหร่นะครับก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลงที่สินเตี้ยนแล้วก็ต่อรถเมล์849มาประมาณ50นาทีครับผมแล้วก็จะมาถึงนะครับผมแล้วก็ต่อรถรางมาอีกหน่อยต่อรถรางประมาณเกือบ10นาทีครับผมก็จะมาถึงเลยนะครับผมมีใบไม้เปลี่ยนสีด้วยฮะมีใบไม้เปลี่ยนสีได้เหรอครับไหนใบไม้เปลี่ยนสีดูเข้าไปแล้วไม่เห็นนี่ครับมันไม่เห็นแล้วก็พูดพาชมบรรยากาศรอบๆน้ำตกครับผมมาเที่ยวน้ำตกก็ได้ยินเสียงสู้
น้ำตกก็บอกให้สู้นะครับผมไปเที่ยวทะเลขึ้นทะเลก็บอกให้ทำไงขึ้นทะเลบอกว่าอะไรสู้ไหม ไม่สู้ สู้สิ ไม่ ชุดสู้โอ๊ย ไม่ โอ๊ยแรงเหลือเกินฉันจับโยนลงน้ำตกกันไหม ไม่ นี่ครับผมสวยงามครับผมนี่ฟังเสียงน้ำตกครับ สู้บอกให้สู้สู้อย่างเดียว เขาบอกว่า1 2 3ตบ นี่คือรูปปั้นน่าจะเป็นรูปปั้นชนเผ่าพื้นเมืองของเกาะไต้หวันยุคแรกๆนะครับผมตั้งแต่ก่อนสมัยญี่ปุ่นมายึดอำนาจมาครอบครองเกาะไต้หวันนะครับผมนี่ครับผมชนเผ่าพื้นเมืองแท้จริงของเกาะไต้หวันนะครับนี่ครับผมว้าวสุดยอดมากครับผมนี่ลูกเล็กๆเกินมาเที่ยวนะครับลอยฟ้าครับผมเหนือน้ำตกอูไหลครับผมนี่ไปแล้วครับนู่นครับผมโน่นครับผมข้างบนน่าจะมีวิวดีนะครับผมเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนครับผมถ้าขึ้นได้เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายเขาเรียกขึ้นอะไรขึ้นกระเช้าครับผมนี่ไปครับมาครับผมขากลับก็ขึ้นรถรางต่อครับผมคนละ50 บาทนี่ครับผมรถรางสมัยก่อนครับผมคนเข็นคนครับผมคนเข็นคนใช่ไหมแกเข็นฉันไหวไหมพี่ว่าต้องเข็นหญิง แกต้องเข็นฉันไหวสิ แบกหญิงกลับลงไปหน่อยสิหญิงอยากเดินชมวิว โอ้โหนี่มาถ่ายรูปตรงนี้กันดิถ่ายไหมสรุปไม่ขึ้นรถกระเช้านะผมขึ้นไปข้างบนมันร้อนครับผมนี่ตอนนี้ก็เลยซื้อบัตรรถไฟกลับนี่ครับผมนั่งหลังเลยเปล่าแกนั่งก่อนแล้วฉันนั่งก่อนก็อยู่บนรถรางกันอีกรอบแล้วนะครับผมขากลับขาลงไว้ผมเดี๋ยวจะไปถ่ายจุดที่เขาอาบน้ำแร่เลยทั้งตัวเลยนะครับผมจะอาบน้ำแร่ไหม ไม่อาบ ไม่อาบเดี๋ยวไปล้างหน้าล้างตาก็พอครับผมมันมีจุดลงอาบน้ำแร่ได้ทั้งตัวเลยครับผมไปครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมรถรางไปแล้วออกไปแล้วครับผม
งอย่างปลอดภัยแล้วครับผมนี่ถึงแล้วไปเตรียมตัวลงกันครับผมนี่ ก็เขาจิชุดนี้ เดี๋ยวเขาแกะให้ เขาแกะให้แล้วเราแกะเอง แกะได้ปะล่ะก็ไม่รู้จะแกะน้องรุ่นเนาะ เอาเลยครับไปถึงอย่างปลอดภัยครับผมไปครับไปครับลมเย็นมากๆไปนี่ครับผมถนนโบราณเพื่อที่จะลงไปอาบน้ำแร่ในน้ำห้วยตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เขาอาบน้ำแร่กันแล้วนะครับนี่น้ำแร่เพื่อสุขภาพผมมีเจ้าหน้าที่มานั่งเฝ้าคอยดูแลด้วยนะครับตรงนู้นครับจุดที่เขาอาบน้ำแร่กันครับไปเราขัดตัวกันใหญ่เลยครับผมมาถึงอู่ไหลทั้งทีครับผมนี่น้ำแร่นะครับผมขอแก้ผ้าอาบกันเต็มเลยครับผมมาอู่ไหลทั้งทีครับผมนี่น้ำอยู่ตรงหน้าแล้วครับไอเย็นๆเจ็บๆครับหาไปสิวนั่งอ่ะจับกล้องให้ข้าพเจ้าหน่อยข้าจะเล่นน้ำเอาใส่พอก ดถ่ายอยู่นะครับกดถ่ายอยู่นะครับเนี่ยถ่ายอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย มันจะล่วงเห็นไหมได้แค่มองกล้องจับมองไปแค่นั้นแหละครับนี่ใครที่เข้ามาดูเทปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยกดติดตามด้วยนี่น้ำใสๆครับเย็นสดชื่นดูก็ไม่ชัดชื่นใจครับผมชื่นใจชื่นใจชื่นใจครับมันไม่ได้ใช้น้ำอ่ะนี่แหละชื่นใจนี่อาบน้ำแร่สักครั้งหรือยังครับเดี๋ยวม้าไม่ถึงอู่ไหลนะครับผมไม่เป็นไรม้าไม่ถึงอู่ไหลครับผมไม่ได้อาบน้ำแร่แช่น้ำนมในอู่ไหลครับผมร้อนครับหาแอร์เย็นๆให้หน่อยครับอยากนอนห้องแอร์เย็นๆแล้วครับผมครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับลืมบอกไปครับผมการมาเที่ยวน้ำตกผจญภัยมันคือการบำบัดนะครับผมก็หลายๆคนบอกครับผมไม่ใช่เอาแต่ทำงานอย่างเดียวผมเราต้องออกท่องเที่ยวไปด้วยออกเที่ยวไปในตัวครับผมเพื่อออกมาหาประสบการณ์ชีวิตนะครับผมนะครับเดี๋ยวอย่างที่เขาเคยบอกกันนะผมอย่าเก็บเงินไว้เที่ยวตอนอย่าเก็บเงินไว้ใช้ในห้อง ICU นะครับนั่นแหละครับเขาบอกกันมาอย่างนี้บอกต่อๆกันมาอย่างนี้เราก็ยังเป็นวัยรุ่นเราก็ต้องออกเที่ยวบ้างนะครับผมเพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตของเรานะครับวัยรุ่นอยู่ตอนเนี้ยตอนไหนเนี่ยวัยรุ่นไปอ่ะวัยรุ่นครับผมจบเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายนู่นครับผมดูสาวๆอาบน้ำแร่กันดีกว่าครับนู่น